โห CKP นี่ประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมากำไรพุ่งแรงมากนะครับถึง 725%เทียบกับปีก่อนหน้าโอ้โหแรงจริงๆครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลหุ้นกับเรานะครับวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดหุ้น CKP หรือ CK Power กันครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยทั้งรายงานผลประกอบการบทวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับอยากให้ช่วยปูพื้นก่อนว่า CKP เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับหลักๆเลยค่ะ CKP นี่เขาดำเนินธุรกิจแบบ holding company นะคะพูดง่ายก็คือเป็นบริษัทแม่ที่เข้าไปลงทุนในบริษัทลูกที่ทำธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้าเป็นหลักค่ะพอร์ตการลงทุนส่วนใหญ่ของเขาจะเน้นไปทางพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะพลังงานน้ำนะคะอย่างที่รู้จักกันดีก็โรงไฟฟ้าน้ำงึม2แล้วก็โรงไฟฟ้าไสยบุรีที่สปป.ลาวอันนี้เป็นแหล่งรายได้สำคัญเลยค่ะแล้วก็ยังมีโครงการพลังน้ำหลวงพระบางอีกโครงการที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะอ๋อเน้นพลังงานน้ำเป็นหลักเลย ใช่ค่ะนอกจากพลังงานน้ำแล้วเขาก็ยังมีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมหรือที่เรียกว่า cogeneration นะคะที่บางปะอินมี2แห่งคือบางปะอิน1กับ2แล้วก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีกหลายแห่งเหมือนกันค่ะครับ แล้วลูกค้าหลักๆนี่คือใครครับ ขายไฟให้ใครบ้าง ลูกค้าหลักๆก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ที่ลาวค่ะในไทยก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.ส่วนที่ลาวก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวหรือ EDL ค่ะครับผม อ๋อแล้วก็ต้องบอกด้วยว่า CKP เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทย่อยของบมจ.ช.การช่างหรือ CK นะคะ CK ถือหุ้นอยู่ประมาณ 31.90% ค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับมี CK เป็นบริษัทแม่นี่เองทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญเลยครับผลประกอบการไตรมาส2ปี68ที่กำไรโตแรงมากช่วยขยายความหน่อยครับว่าปัจจัยหลักๆมาจากอะไรค่ะตัวเลขกำไรสุทธิอยู่ที่ 610.2 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นถึง 725%เทียบกับปีก่อนหน้าหรือ YOY โห700กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะแรงมากส่วนรายได้รวมก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ 1.6% อยู่ที่ 2,663.3 ล้านบาทค่ะปัจจัยหลักๆที่ขับเคลื่อนกำไรนะคะมาจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์หรือ XPCL ที่เพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะอ๋อคือไซยบุรีนี่เป็นตัวทำกำไรหลักเลยในไตรมาสนี้ถูกต้องค่ะที่กำไรจากไซยบุรีเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะปริมาณการขายไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นตามปริมาณน้ำเท่านั้นนะคะแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารจัดการต้นทุนทางการเงินที่ดีขึ้นด้วยค่ะอันนี้ก็น่าสนใจอาจจะเป็นสัญญาณบวกต่อความสามารถในการทำกำไรในระยะยาวได้ครับผมนอกจากนี้รายได้จากโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชันหรือ BIC ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะเพราะปริมาณขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าซึ่งผลประกอบการที่ออกมานี้ก็ถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาคาดการณ์กันไว้พอสมควรเลยค่ะฟังดูดีมากเลยครับแล้วถ้ามองไปข้างหน้าหน่อยแนวโน้มในไตรมาส3ปี68นี้เป็นยังไงบ้างครับแล้วแผนงานระยะยาวของ CKP มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะสำหรับแนวโน้ม Q368 เนี่ยคาดการโดยรวมยังเป็นเชิงบวกนะคะเพราะว่าปกติแล้วไตรมาส3เป็นช่วงฤดูฝนก็จะทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของโรงไฟฟ้าน้ำงุม2แล้วก็ไซยบุรีค่อนข้างเยอะครับซึ่งก็ส่งผลดีต่อการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำโดยตรงใช่ค่ะแม้ว่าอาจจะมีปัจจัยเรื่องพายุโซนร้อนเข้ามาบ้างแต่ว่าการคาดการณ์ปรากฏการณ์ ENSO ที่เป็นกลางก็หมายความว่าแนวโน้มปริมาณน้ำน่าจะค่อนข้างปกติไม่แล้งจัดหรือน้ำท่วมหลักเกินไปซึ่งก็เป็นผลดีต่อโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะครับแล้วแผนระยะยาวล่ะครับส่วนแผนระยะยาวที่สำคัญเลยก็คือโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำหลวงพระบางหรือ LPCL ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะโครงการนี้คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือ COD ได้ในปี 2573 ค่ะข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 67 เนี่ยบอกว่าก่อสร้างไปแล้ว 26% แล้วค่ะซึ่งถือว่าเร็วกว่าแผนที่วางไว้ประมาณ 3 เดือนอันนี้ก็น่าจับตามองค่ะเร็วกว่าแผนนี่น่าสนใจเลยครับค่ะนอกจากนี้ CKP เขาก็ยังมุ่งมั่งที่จะเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนทั้งพลังงานน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ในพอร์ตของเขาด้วยพร้อมกับตั้งเป้าหมาย Net Zero Emission
หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 ด้วยค่ะ อ๋อ มีเป้าหมายด้าน ESG ชัดเจน ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นการปรับตัวตามเทรนด์โลก แล้วก็ตอบสนองความต้องการของนักลงทุนกลุ่ม ESG ด้วย อาจจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในการลงทุนระยะยาวได้ค่ะ ทิศทางการเติบโตดูชัดเจนดีครับ แล้วถ้ามองในมุมของปัจจัยพื้นฐานล่ะครับ ความมั่นคงทางการเงิน นโยบายปันผล พวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ ค่ะ เรื่องนโยบายปันผลเนี่ย CKP เขามีนโยบายจ่ายไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรสุทธิตามงบการเงินเฉพาะกิจการนะคะ หลังจากหักภาษีแล้วก็สำรองต่างๆ ตามกฎหมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย เช่น กระแสเงินสด แผนการลงทุน หรือภาระผูกพันต่างๆ ของบริษัทด้วยค่ะ ล่าสุดสำหรับผลประกอบการปี 67 ที่ผ่านมา เขาก็จ่ายปันผลไป 0.0850 บาทต่อหุ้น จ่ายไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 นี่เองค่ะ ครับผม ส่วนในเชิงโครงสร้างทางการเงิน อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ BE ratio ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ ROE ก็มีแนวโน้มดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม มันก็มีประเด็นที่ต้องติดตามเหมือนกัน คือเรื่องที่ TRIS Rating เขาเพิ่งปรับลดอันดับเครดิตองค์กรแล้วก็หุ้นกู้ของ CKP ลงมาอยู่ที่ระดับ BBB+ จากเดิมที่เคยเป็น A ขีดนะคะ อ้าว ลดลงมาทำไมเหรอครับ เหตุผลหลักๆ มาจากความกังวลเรื่องสัดส่วนหนี้สินต่อ EBITDA ที่คาดการณ์กันว่าจะสูงเกิน 5 เท่าในช่วงปี 67-69 นะคะ อ๋อ หนี้สินเทียบกับกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษี ค่าเสื่อม มันดูสูงไปหน่อย ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งการปรับลดอันดับเครดิตตรงนี้ ก็อาจจะส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินในการออกหุ้นกู้ในอนาคตสูงขึ้นได้ แต่ทาง TRIS เขาก็มีการคาดการณ์ว่าอันดับเครดิตอาจจะถูกปรับขึ้นได้ในอนาคตเหมือนกัน หากบริษัทสามารถบริหารจัดการหนี้ได้ตามแผนที่วางไว้ค่ะ เช่น การชำระคืนหุ้นกู้เดิม หรือการออกหุ้นกู้ใหม่ที่อาจจะมีดอกเบี้ยต่ำลง เข้าใจครับ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเรื่องการบริหารหนี้สิน ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยคือเรื่องทิศทางดอกเบี้ย ถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงตามที่ตลาดคาดการณ์กันในปีนี้ อันนี้น่าจะส่งผลบวกต่อ CKP นะคะ เพราะต้นทุนทางการเงินโดยเฉพาะภาระดอกเบี้ยจ่ายของบริษัทก็น่าจะลดลง ช่วยหนุนกำไรให้ดีขึ้นได้ อย่างทาง KGI เขาประเมินไว้ว่าดอกเบี้ยที่ลดลงทุกๆ 0.25% เนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มกำไรให้ CKP ได้ราวๆ 90-95 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ครับผมก็นับว่าเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าดอกเบี้ยลดลงจริง ทีนี้ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มันสะท้อนไปยังมุมมองของนักวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ ราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้กับ CKP ตอนนี้เป็นยังไง ค่ะ ภาพรวมคือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็มีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มราคาหุ้น CKP ในระยะ 12 เดือนข้างหน้านะคะ ถ้าดูข้อมูลจาก Alpha Spread ที่รวบรวมราคาเป้าหมายจากหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.89 บาทค่ะ แต่ช่วงราคาก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 3.33 บาท แล้วก็สูงสุดไปถึง 5.25 บาทเลยทีเดียวค่ะ ช่วงกว้างเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าดูเป็นรายโบรกเกอร์แหละครับ พอจะมีตัวอย่างไหม มีค่ะ ก็จะเห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นไปอีก อย่างเช่น KGI ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 5 บาทเลยค่ะ มองค่อนข้างบวกทีเดียว 5 บาทเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ขณะที่บางเจ้าอย่างเช่น Beyond Securities ให้ไว้ที่ 4 บาท หรืออย่าง LH Securities หรือ LH ก็ให้ 4 บาท 40 สตางค์ ก็จะเห็นว่าถึงแม้แนวโน้มกำไรจะดูดี แต่การประเมินมูลค่าที่เหมาะสม หรือราคาเป้าหมายเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ ชัดเจนเลยครับ สรุปภาพรวมวันนี้ CKP โชว์ผลงานไตรมาส 2 ปี 68 ได้โดดเด่นมากๆ กำไรเติบโตสูงเลย โดยมีพลังงานน้ำเป็นพระเอกหลัก แนวโน้มระยะสั้นอย่าง Q3 ก็ยังดูดีจากปัจจัยฤดูกาลและปริมาณน้ำ ส่วนระยะยาวก็มีแผนเติบโตชัดเจนจากโครงการหลวงพระบาง แล้วก็เป้าหมายด้านพลังงานหมุนเวียน แต่ในมุมของนักวิเคราะห์แม้จะมองบวก แต่ราคาเป้าหมายก็ยังให้ไว้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ค่ะ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจและอาจจะต้องขบคิดกันต่อเหมือนกันนะคะ คือการที่ CKP เนี่ยพึ่งพิงรายได้หลักจากธุรกิจไฟฟ้าพลังน้ำค่อนข้างมาก ซึ่งธุรกิจนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่ามีความผันผวนตามธรรมชาติ แล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบมากขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในอนาคต อย่างพวกเอลนีโญลานิญาที่รุนแรงขึ้นคำถามสำคัญก็คือว่า CKP จะสามารถสร้างสมดุลระหว่างเป้าหมายการเติบโตทางธุรกิจกับการบริหารจัดการ
ความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศนี้ในระยะยาวได้ยังไงบ้างอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนหรือผู้ที่สนใจต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆผู้ฟังสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราเจาะลึกประเด็นไหนเพิ่มเติม ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ